ใส่ปากเลยอะไร วิดีโอแน่เลย ฮะ ถ่ายคลิปแน่เลย ก็ถูกไงให้แม่ดูนะแล้วแต่ก็ปากโทรแม่มองกล้องเลยเบนบอกแม่ว่าอร่อย อร่อย สุดๆแล้วอันนี้คืออะไรหอยพ่นน้ำไม่มีทรายด้วยอร่อยโอ้ผมก็เลยเอาเลยครับผมตอนนี้เราก็อะไรอิ่มแล้วท้องจะแตกแล้วชมบรรยากาศ เดี๋ยวต้องไปว่ายน้ำอีกใช่ไหม ไปว่ายน้ำอีกชมบรรยากาศถ่ายรอบข้างวันนี้คนมาน้อยเพราะมันเป็นหน้าโล โลคืออะไรอ่ะ หน้าโลคือต่ำคนน้อยพูดซะกูโง่เลยนะมีถ่ายบรรยากาศมีกุ้งมีอะไรทุกคนด้วยโลคนหลังร้านอะไรนะโอ้ยเบบี้ อาจจะยังไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคนเยอะมาก เยอะมากเยอะจริงๆหรือว่าช่วงไฮคนก็จะเยอะ แต่ฤดูนี้ตอนนี้มันเป็นช่วงที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะซื้อทุเรียนไปก็บวมเพราะว่าตอนนี้เราเอาปูผัดผงกะหรี่กับปูนึ่งกลับมากินที่โรงแรมรีสอร์ท ภาพชัดดีเนาะ ชัดไหม กล้องตัวเนี้ย เดี๋ยวก็จะถ่ายให้แม่ iPhone 5 ก็ชัดนะพ่อชัด บอกแม่หรือยังว่าคิดถึงแม่ ยังไม่ได้บอกเลย บอกดิตอนที่เราบันทึกเนี่ย คิดถึงแม่นะ แม่น่าจะได้มาด้วยเนาะ ไม่ต้องไปไงมาอยู่กับเราบินมาเลย บินตรงมาเลย พ่อ ครับ พรุ่งนี้ซื้อกุ้งอีกได้ไหมกุ้งเป็นกุ้งนึ่งได้หรือเปล่าเนี่ย เขาได้หมด ไม่ชอบผ่ากิน วิ ง่าย ดีโอไว้ละ ฮะ ไม่มันมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากุ้งมันจะเป็นกุ้งอบเกลือ โอเคมันหยุดแล้วนะ มองไปเรื่อยๆได้อย่างนั้นนะครับเขายิ่งเข้าไปตื้นก็ยิ่งเห็นปะการังเยอะ 40 นาทีใช่ไหมพี่ น้องเขาชื่อน้องอะไร เบนซ์ น้องเบนซ์ เดี๋ยวพ่อตามไป รับเลย ยอด โอ้โห น้ำใสเลยปลาเยอะเบนซ์เยี่ยมเลย ก็มาถ่ายมา This area, only this area, because this monkey they know about the water. They know about high tide, low tide. โอ้ยลิง Right now high tide, but right now the water is going down. When water low tide maximum, this area very shallow water, very easy to catch the fish or eat. That's why they come here. And this monkey, they come to this area because this monkey they know about the water, high tide, low tide. Right now the water goes down. คือละ10 บาทโอ้นี่ไงไม่เย็นหรอกไม่ใช่อย่างนี้ทุกวัน
ครับมันเขียวใสขนาดไหน แล้วก็ดำเล่นได้ ไม่ใช่อย่างนี้ทุกวันมันจะเพิ่มขึ้นเอาเลื่อนบ้างมาเลย แล้วหนูจะเดินทางได้เกาะไข่ ก็ไข่เยี่ยมเจอปลาเปล่า เอากำลังโคตรเยอะเลยตรงนั้นค่ะ ปลาการังโคตรเยอะเลย น่าจะมีหอยแม่นอะ ฮะ น่าจะมีหอยแม่น หอยเม่น อ๋อ รู้ว่ามันเป็นปลากระลังเต็มเลยนะ นี่ปลาอยู่นี่เบนเห็นไหม อ๋อเห็นแล้ว โอ้โหเยอะเลยปลามาหาเบนเยอะเลยให้แม่ดูเบนนี่ลูกเบนอยู่แถวนี้เบนปลาอยู่ตรงนี้ลูกทางนั้นเลยทางนี้ลูกเขาเรียกอะไรไข่ไม่ใช่อย่างนี้ทุกวันนะครับมันเขียวใสขนาดไหน แล้วก็ดำเล่นได้ ไม่ใช่อย่างนี้ทุกวันมันจะเพิ่มขึ้นระวังถูกหาย
เดินทางมาเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเรือเดินมาใกล้พ่อเดินรีบเดินดิ Hello guys. Say hi. เหนื่อยเหรอก็บอกมาพ่อแบกไกลเหมือนกันซีสมาแล้วถึงเรือแล้ว I want for blue color. เป็น